สายน้ำคือทรัพยากรธรรมชาติอันสำคัญซึ่งหล่อเลี้ยงสรรพชีวิตทั้งหลายบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์และพืชพันธุ์ทั้งหลายให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยปกติสุขโดยเฉพาะในยุคโบราณซึ่งมนุษย์มักจะสร้างชุมชนขึ้นใกล้กับแหล่งน้ำเพื่อความสะดวกในการนำน้ำมาอุปโภคและบริโภคโดยสายน้ำที่ไหลหลากหล่อเลี้ยงทุกชีวิตบนโลกใบนี้นั้นจะมีแม่น้ำสายใดบ้างเชิญติดตามได้ใน6แม่น้ำสายสำคัญของโลกสนับสนุนโดยสถาบันมารุโชติโรงเรียนสอนการอาชีพเฉพาะทางอาชีพเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ0971597447 1. แม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสนี้แม้ว่าจะเป็นแม่น้ำคนละสายกันแต่ก็เป็นแม่น้ำที่มีความเกี่ยวพันกันราวกับเป็นพี่น้องจนกระทั่งต้องกล่าวถึงรวมกันไปโดยแม่น้ำไทกริสมีความยาวประมาณ 1,900 กิโลเมตรโดยมีต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาทางด้านทิศตะวันออกของประเทศตุรกีแล้วไหลไปสู่ประเทศซีเรียอิรักจนกระทั่งไปบรรจบกับแม่น้ำยูเฟรติสที่เมืองบาสราส่วนแม่น้ำยูเฟรติสมีความยาวประมาณ 2,300 กิโลเมตรจะไหลไปสู่ประเทศต่างๆเช่นเดียวกับแม่น้ำไทกริสเพียงแต่ว่าอยู่กันคนละทิศทางเท่านั้นกล่าวคือแม่น้ำไทกริสอยู่ทางด้านตะวันออกส่วนแม่น้ำยูเฟรติสอยู่ทางด้านตะวันตกโดยพื้นที่ว่างระหว่างแม่น้ำทั้งสองสายนี้ก็เคยเป็นที่ตั้งของอู่อารยธรรมอันสำคัญของโลกเมื่อ 4,000 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งก็คืออารยธรรมเมโสโปเตเมียโดยคำที่ว่าเมโสโปเตเมียนี้เป็นคำในภาษากรีกที่มีความหมายว่าพื้นที่ระหว่างแม่น้ำซึ่งก็เป็นความหมายที่สื่อออกมาได้อย่างชัดเจนดินแดนเมโสโปเตเมียเป็นดินแดนของชาวซูเมเรียนซึ่งชนชาตินี้เป็นชนชาติที่ทรงภูมิและได้สร้างความเจริญต่างๆให้กับโลกใบนี้เช่นตัวอักษรคูนิฟอร์มหรืออักษรรูปลิ่มการพัฒนาการเกษตรรวมถึงการจัดรูปแบบการปกครองที่เป็นระบบจุดที่แม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสไหลมาบรรจบกันอยู่ใกล้กับเมืองบาสราในประเทศอิรักนั้นก่อให้เกิดแม่น้ำสายใหม่ที่ชื่อว่าแม่น้ำชัดอัลอาหรับซึ่งไหลต่อลงไปที่อ่าวเปอร์เซียโดยมีความยาวประมาณ200กิโลเมตรจึงถือได้ว่าระบบของแม่น้ำทั้ง3สายนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผู้คนในภูมิภาคนี้ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน 2. แม่น้ำไนล์แม่น้ำไนล์เป็นแม่น้ำสายสำคัญที่หล่อเลี้ยงชาวแอฟริกันมานานหลายพันปีมีความยาวประมาณ 6,650 กิโลเมตรคำว่าไนล์มีความหมายตามภาษากรีกว่าหุบเขาที่มีแม่น้ำโดยแม่น้ำไนล์เกิดจากการรวมตัวกันของแม่น้ำสองสายคือแม่น้ำบรูไนล์และแม่น้ำไวท์ไนล์โดยแม่น้ำบรูไนล์นั้นมีต้นกำเนิดอยู่ในประเทศเอธิโอเปียส่วนแม่น้ำไวท์ไนล์มีต้นกำเนิดมาจากทะเลสาบวิกตอเรียซึ่งอยู่ในพื้นที่ระหว่างประเทศยูกันดาประเทศเคนยาและประเทศแทนซาเนียต่อจากนั้นก็ไหลมารวมกับแม่น้ำไวท์ไนล์ในประเทศซูดานแล้วไหลต่อไปที่ประเทศอียิปต์จนกระทั่งไปออกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้วยความที่แม่น้ำไนล์เป็นแม่น้ำสายสำคัญจึงมีผู้คนมารวมตัวกันอยู่ที่ริมฝั่งของแม่น้ำสายนี้โดยเฉพาะที่ประเทศอียิปต์จนกระทั่งเกิดอารยธรรมอียิปต์โบราณขึ้นมาเมื่อประมาณ 5,000 ปีที่แล้วซึ่งชาวอียิปต์โบราณก็ได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆอันก้าวหน้าขึ้นมาหลายประการเช่นการทำกระดาษปาปิรุสซึ่งเป็นก้าวแรกของการทำกระดาษการประดิษฐ์อักษรไฮโรกลิฟิกการทำมัมมี่และการสร้างพีระมิดซึ่งเป็นความก้าวหน้าทางด้านการก่อสร้างที่คนในยุคปัจจุบันก็ยังคงฉงนถึงวิธีการก่อสร้างสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยหากชาวอียิปต์โบราณไม่มีแม่น้ำไนล์หล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเขาศาสตราจารย์คอลิโอฟาเซนนาและทีมนักธรณีวิทยาที่ทำการศึกษาแม่น้ำไนล์พบว่าแม่น้ำสายนี้มีอายุประมาณ30ล้านปีมาแล้วโดยที่แม่น้ำไม่เปลี่ยนแปลงทิศทางไปเลยเนื่องจากว่าสภาพทางธรณีวิทยาใต้แม่น้ำนั้นมีลักษณะลาดเอียงจากทิศใต้ไปสู่ทิศเหนือโดยมีระบบการหมุนเวียนของแมนเทลหรือเนื้อโลกแบบพิเศษคอยช่วยรักษาสภาพของธรณีสันฐานเช่นนี้เอาไว้หากปราศจากระบบทางธรณีวิทยาเช่นนี้แล้วแม่น้ำไนล์ก็อาจจะเปลี่ยนทิศทางไปยังทิศตะวันตกของทวีปแอฟริกานานแล้วและอารยธรรมอียิปต์โบราณก็อาจจะไม่เกิดขึ้นมา 3. แม่น้ำฮวงโหแม่น้ำฮวงโหหรือแม่น้ำหวงเหอหรือแม่น้ำเหลืองมีความยาวประมาณ
5,464 กิโลเมตรโดยไหลจากทางทิศตะวันตกที่มณฑลชิงไห่อันเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำไปยังเสฉวนกานซูหนิงเซียมองโกเลียในซานซีเหอหนานซานตงและไหลลงที่ทะเลโป๋ไห่ทางด้านทิศตะวันออกของประเทศจีนในความเป็นจริงแล้วแม่น้ำฮงโหไม่ได้มีสีเหลืองแต่ว่าเมื่อทางน้ำไหลผ่านที่ราบสูงซึ่งมีดินสีเหลืองสีของน้ำจึงเปลี่ยนไปเป็นสีเหลืองจนกระทั่งผู้คนเรียกแม่น้ำสายนี้ว่าหวงเหอซึ่งแปลว่าแม่น้ำสีเหลืองนั่นเองนอกจากนั้นการที่แม่น้ำฮงโหล้นเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำในช่วงฤดูน้ำหลากก็ทำให้แม่น้ำสายนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อว่าแม่น้ำวิปโยคแม้ว่าแม่น้ำฮงโหจะถูกเรียกว่าแม่น้ำวิปโยคก็ตามแต่ถึงอย่างนั้นแม่น้ำสายนี้ก็เป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมของจีนนอกจากนั้นก็ยังมีการค้นพบโครงกระดูกของมนุษย์วานอนที่ได้รับการตั้งชื่อว่ามนุษย์หลันเถียนซึ่งมีอายุประมาณ 600,000 ล้านปีก่อนด้วยโดยเชื่อกันว่าเป็นโครงกระดูกบรรพบุรุษของชาวจีนและด้วยความที่แม่น้ำฮงโหไหลผ่านพื้นที่ต่างๆเป็นระยะทางไกลจึงพัดพาเอาแร่ธาตุและดินตะกอนมาด้วยพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำบริเวณตอนกลางและปลายของสายน้ำจึงอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งชาวจีนในยุคโบราณที่ทำการเกษตรในพื้นที่บริเวณนี้จึงได้รับผลผลิตเป็นอย่างดีจนกระทั่งเกิดวัฒนธรรมอย่างสาวขึ้นเมื่อประมาณ 6,000 ปีก่อนโดยมีการค้นพบภาชนะเครื่องเคลือบหลากสีรวมถึงเครื่องมือต่างๆที่ทำมาจากหินและกระดูกสัตว์อีกด้วยนอกจากนั้นเมืองหลวงของราชวงศ์ต่างๆในอดีตก็ยังตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำฮงโหอีกด้วยเช่นเมืองอันหยางเมืองซีอานเมืองลั่วหยางสะท้อนให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของแม่น้ำฮงโหได้เป็นอย่างดี 4. แม่น้ำคงคาแม่น้ำคงคามีความยาวประมาณ 2,525 กิโลเมตรโดยมีจุดกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาหิมาลัยแล้วไหลลงมาทางทิศใต้บริเวณตอนเหนือของอินเดียซึ่งเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำคงคาต่อจากนั้นก็ไหลเข้าสู่เขตของประเทศบังคลาเทศโดยรวมกับแม่น้ำพรหมบุตรจนกระทั่งในที่สุดก็ไหลออกสู่อ่าวเบงกอลแม้ว่าแม่น้ำคงคาจะไหลผ่านเพียง2ประเทศแต่ถึงอย่างนั้นสายน้ำเส้นนี้ก็หล่อเลี้ยงประชากรโลกมากถึง11%เนื่องจากว่าบริเวณที่แม่น้ำคงคาไหลผ่านนี้มีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่นมากเป็นลำดับต้นๆของโลกมาตั้งแต่โบราณดังที่ปรากฏว่าอาณาจักรโบราณต่างๆของอินเดียต่างก็ตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำคงคาทั้งสิ้นชาวอินเดียเชื่อว่าแม่น้ำคงคาเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูโดยนับถือว่าเป็นพระแม่คงคาที่ช่วยให้ชาวประชาที่อาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขซึ่งความเชื่อในเรื่องนี้ก็ฝังรากลึกอยู่ในความเชื่อของชาวอินเดียมานานถึง 4,000 ปีส่วนชาวไทยในอดีตก็อาจจะรับอิทธิพลความเชื่อนี้มาด้วยเนื่องจากชีวิตประจำวันของพวกเราก็สัมพันธ์อยู่กับสายน้ำเช่นเดียวกันในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของแม่น้ำคงคานั้นเหล่าพราหมณ์เชื่อกันว่าการได้อาบน้ำในแม่น้ำคงคาสามารถล้างบาปได้โดยเฉพาะที่ท่าน้ำเมืองพาราณสีที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีความเชื่อเช่นนี้อยู่นอกจากนั้นก็ยังเชื่อว่าหากเผาศพของผู้วายชนที่ท่าน้ำแห่งนี้แล้วลอยเท่ากระดูกลงไปในแม่น้ำคงคาวิญญาณของบุคคลนั้นก็จะได้ไปสู่สวรรค์แม้ว่าแม่น้ำคงคาจะเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ในความเชื่อของชาวอินเดียก็ตามแต่ก็น่าเสียดายว่าในปัจจุบันแม่น้ำสายนี้กลับเต็มไปด้วยมลพิษและขยะจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆจนกระทั่งบั่นทอนความงดงามและบริสุทธิ์ของสายน้ำไป5. แม่น้ำโขงแม่น้ำโขงมีจุดกำเนิดอยู่ที่ราบสูงทิเบตและมณฑลชิงไห่ของประเทศจีนโดยเกิดจากการละลายของน้ำแข็งนอกจากนั้นก็ยังเป็นจุดกำเนิดของแม่น้ำอีก2สายด้วยซึ่งก็คือแม่น้ำสารวินและแม่น้ำแยางซีเกียงแม่น้ำโขงมีความยาวประมาณ 4,880 กิโลเมตรไหลออกจากที่ราบสูงทิเบตเข้าสู่ประเทศจีนและมณฑลยูนนานซึ่งชาวจีนเรียกแม่น้ำโขงในส่วนที่อยู่ในประเทศของพวกเขาว่าแม่น้ำหลานชางเจียงต่อจากนั้นก็ไหลเข้าสู่ประเทศลาวเมียนมาและไหลเข้าสู่ประเทศไทยทางอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายซึ่งเราเรียกพื้นที่ในบริเวณนี้ว่าสามเหลี่ยมทองคำและไหลผ่านจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีก่อนที่จะไหลเข้าสู่เขตประเทศกัมพูชาจนกระทั่งออกสู่ทะเลจีนใต้ที่ประเทศเวียดนามแม่น้ำโขงจึงถือได้ว่า
เป็นพรมแดนทางธรรมชาติอันสำคัญของประเทศทั้งหลายที่ตั้งอยู่บนสองฝั่งแม่น้ำและเนื่องจากแม่น้ำโขงไหลผ่านเขตแดนของหลายประเทศเช่นนี้เราก็อาจจะกล่าวได้ว่าแม่น้ำโขงคือแม่น้ำนานาชาติหรือบางคนก็ขนานนามให้กับแม่น้ำสายนี้ว่าเป็นแม่น้ำดานูบตะวันออกเนื่องจากแม่น้ำดานูบในทวีปยุโรปก็มีความยาวมากและไหลผ่านหลายประเทศเช่นเดียวกันแม่น้ำโขงมีความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำและพันธุ์ปลาเป็นอย่างมากโดยเฉพาะปลาบึกซึ่งพบได้แต่เพียงในแม่น้ำโขงเท่านั้นจนกระทั่งผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้กับแม่น้ำสายนี้สามารถหาเลี้ยงชีพได้ด้วยการทำประมงน้ำจืดแม่น้ำโขงจึงเปรียบเสมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่ของประชากรโลกในภูมิภาคนี้ 6. แม่น้ำแอมะซอนแม่น้ำแอมะซอนมีความยาวประมาณ 6,992 กิโลเมตรโดยมีต้นกำเนิดอยู่ในประเทศเปรูแล้วไหลผ่านประเทศโคลอมเบียก่อนที่จะไหลออกสู่มหาสมุทรแอตแลนติกทางด้านตะวันออกของประเทศบราซิลโดยเป็นแม่น้ำที่มีปากแม่น้ำกว้างมากที่สุดในโลกส่วนแม่น้ำสาขาอื่นๆที่แยกออกไปจากแม่น้ำแอมะซอนก็มีมากถึง 1,100 สาขาในฤดูฝนนั้นน้ำในแม่น้ำแอมะซอนจะมีปริมาณมากและท่วมผืนป่าสองฝั่งแม่น้ำเป็นบริเวณกว้างถึง 350,000 ตารางกิโลเมตรซึ่งมีเนื้อที่เท่ากับประเทศเยอรมนีแต่ในฤดูแล้งนั้นน้ำก็จะตื้นขึ้นมากเช่นกันจนกระทั่งในบางตำแหน่งสามารถมองเห็นสันทรายที่เคยอยู่ใต้ท้องน้ำได้ส่วนในบางบริเวณก็ตื้นเขินจนทำให้แยกออกไปเป็นเอกเทศจากแม่น้ำแอมะซอนแม่น้ำแอมะซอนนั้นนอกจากจะเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนแล้วภายในท้องน้ำก็ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำอีกด้วยโดยพบพันธุ์ปลามากถึง 5,600 ชนิดรวมถึงยังมีการค้นพบสัตว์น้ำสายพันธุ์ใหม่ๆอยู่ทุกปีอีกด้วยและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ 6 แม่น้ำสายสำคัญของโลกครับ